ก็สวัสดีครับผมหนุ่มอยู่กับช่องหนุ่มสีหมิ่นนะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาแก้ไขหรือตั้งค่าตัว payment นะครับซึ่งปัญหาที่ผมเกิดขึ้นนะครับก็คือว่าผมส่งรายละเอียดนะครับแล้วรายละเอียดตั้งค่าการชำระเงินก็คือ payment นะครับไปนานมากนะครับแล้วก็ไม่มีก็จะขึ้นอยู่ว่ารอการตรวจสอบนะครับซึ่งก็นานมากๆนะครับนี่ก็จะเป็นเวลาประมาณ2เดือนแล้วนะครับซึ่งการส่งข้อมูล2เดือนนี้ก็นานมากครับแล้วก็เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าขั้นตอนเนี้ยไปถึงไหนแล้วนะครับผมก็เลยทำการแอดไลน์นะครับตรงมิชชั่นนะครับเพื่อที่จะเข้าไปสอบถามพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับว่าขั้นตอนของเราเนี่ยที่เราส่งข้อมูลการชำระเงินไปเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะครับซึ่งการชำระเงินถ้าไม่ผ่านนะครับตัว Affiliate ของเราเนี่ยก็จะทาง Shopee ก็จะไม่จ่ายเรานะครับเพราะว่าเรายังไม่ผ่านการตรวจสอบนะครับก็เลยเป็นปัญหาตรงนี้นะครับซึ่งผมก็รอมา2เดือนแล้วนะครับวิธีแก้ของผมก็คือผมก็ได้แอดไลน์จากตรงมิชชั่นนะครับมันจะมีตัวให้แอดไลน์อยู่นะครับเข้าไปที่มิชชั่นแล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับก็จะมีบาร์โค้ดให้เราสแกนเข้าไปนะครับพอผมสแกนเข้าไปนะครับผมก็ส่งรายละเอียดว่าสอบถามพี่ๆในไลน์นะครับว่าทำไมถึงนานจังนะครับติดขัดอะไรไหมทำไมตัวชำระตั้งค่าการชำระเงินของผมเนี่ยไม่ผ่านสักทีนะครับแล้วพี่ๆเขาก็ตอบไวมากนะครับพี่เขาก็ตอบว่าขอตัว ID ของ Affiliate ของเรานะครับก็คืออยู่ในตรงตั้งค่านะครับแล้วเราก็คลิกเข้าไปก็จะมีตัว Copy นะครับแล้ว Copy แล้วก็ส่งให้พี่ๆเขานะครับในไลน์นะครับพอผมส่งไปปั๊บพี่เขาตรวจสอบนะครับพี่เขาก็จะส่งมานะครับว่าเราเนี่ยทำตรงไหนผิดบ้างนะครับพี่เขาก็แจ้งมาเลยนะครับว่าผมติดตรงการกรอกรายละเอียดที่อยู่นะครับซึ่งรายละเอียดที่อยู่เนี่ยเขาจะอธิบายอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆว่าการไม่ใส่อะไรบ้างนะครับหรือใส่อะไรบ้างนะครับตรงเนี้ยเขาก็จะมีตัวอย่างให้นะครับถ้าไม่มีรายละเอียดตรงไหนที่อยู่ในบัตรประชาชนนะครับถ้าไม่มีให้เราไม่ต้องใส่นะครับให้ใส่ตามบัตรประชาชนแบบนี้เลยนะครับที่พี่เขาแนะนำให้ใส่นะครับอย่างเช่นถนนนะครับหรือหมู่บ้านถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับแล้วกับถนนนะครับผมเขียนเป็นถนนไปเลยนะครับซึ่งเขาให้ใส่เป็นถอถุงจุดนะครับอย่างตำบลนะครับก็เป็นตอจุดนะครับหรือแขวงให้ใส่แขวงเข้าไปนะครับผมใส่เต็มคำเลยนะครับนั่นก็ทำให้ผมไม่ผ่านในการตรวจสอบการชำระเงินนะครับซึ่งเราอาจจะต้องสอบถามพี่เขานะครับเพราะว่าไม่งั้นนะครับเราอาจจะรอถึง2เดือนแบบผมได้เลยนะครับพอเราสอบถามเสร็จนะครับพี่เขาก็จะบอกเราว่าเดี๋ยวรอตรวจสอบจะเสร็จเดี๋ยวจะส่งอีเมลให้นะครับไม่นานนะครับ1 ถึง 2วันเองนะครับหรืออาจจะบางคนอาจจะ5-6วันนะครับแต่ไม่นานนะครับแล้วพี่เขาก็จะส่งเมลมานะครับว่าเราเนี่ยได้ถูกอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาดูในตัวaffiliate ตัว Shopee ของเรานะครับเข้าไปตรงตัว payment นะครับแล้วก็จะขึ้นคำว่าตรวจสอบแล้วนะครับถือว่านานมากๆนะครับถ้าผมไม่ทำอย่างนี้ก็แทบจะไม่รู้เลยนะครับว่าผมผิดในส่วนของตัวตรงไหนนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เลยมาบอกเพื่อนๆนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่รอตัวpayment เนี่ยนะครับหลายวันมากครับบางคนเป็นเดือน2เดือน3เดือนก็มีนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าติดปัญหาตรงไหนนะครับผมก็แนะนำให้แอดไลน์พี่เขาเพื่อที่จะให้พี่เขาตรวจสอบให้เราเลยดีกว่านะครับก็จะง่ายมากนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นการแก้ไขการตรวจสอบการชำระเงินนะครับที่รอนานนะครับยังไงก็ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนนะครับหรือจะปรับแต่งตรงผิด
ตรงไหนนะครับให้แอดไลน์ตรงตัวคอมมิชชั่นได้เลยนะครับแล้วก็แอดไลน์ไปสอบถามพี่ๆเขาเลยนะครับว่าเราตรวจสอบผิดพลาดตรงไหนวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีทริคตรงไหนหรือมีการแก้ไขตรงไหนเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับบ๊ายบาย